เมื่อข้างนอกฝนตกนะคะออกไปไม่ได้นะคะ ก็จะพามาดูเมลอนนะคะเวลานี้พอดีเลยเวลาให้น้ำของเขานะคะนี่ค่ะเมลอนของเรานะคะ เมื่อ5 วันก่อนเนาะผสมดอกไว้นะคะ แต่มันคือแบบว่ามันโตไวมากนะคะนี่ดูสิคะแทบจะนอนในนี้เลยล่ะค่ะคือชอบเนาะเวลามันเราผสมให้เขาแล้วเขาติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่นะคะน้ำออกอันไหนที่ไม่ติดก็คือแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะแล้วก็เลือกแค่ลูกที่ติดนะคะก็คือต้นหนึ่งเนี่ยก็เลือกแค่ลูกนึงนะจะเลือก2 ลูกเดี๋ยวมันก็จะไม่โตพอนะคะลูกจะไม่ใหญ่อย่างเงี้ยนะคิดในแง่ดีนะคะนี่ค่ะข้างนอกฝนตกมากนะคะ ก็จะแข่งกับฝนหน่อยละกันนี่ค่ะมันก็จะมีดอกที่เราผสมไว้ติดกับไม่ติดนะคะ แต่ต้นหนึ่งเราก็จะผสมไว้2-3 ดอกอะไรกันไว้นะคะ แต่พอสุดท้ายเราก็จะเลือกแค่ลูกเดียวนะนี่ค่ะ